ถ้าคุณเดินเข้าไปในโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองวิตเทนเบิร์กเมื่อปีคริสตศักราช 1517 คุณอาจไม่ได้รู้สึกว่ากำลังยืนอยู่หน้าประตูที่กำลังเปลี่ยนโลก ประตูไม้บานนั้นเป็นเพียงที่ติดประกาศทางวิชาการของมหาวิทยาลัย แต่ในวันหนึ่งของเดือนตุลาคม ชายร่างผอมในชุดนักบวชสีดำคนหนึ่งนำกระดาษแผ่นหนึ่งไปติดไว้ และในกระดาษนั้นมีข้อความ 95 ข้อที่เขาเชื่อว่าจำเป็นต้องถกเถียง สิ่งที่เขาทำไม่ได้มีเสียงปืน ไม่มีการปฏิวัติ ไม่มีเลือด แต่แรงสั่นสะเทือนของมันจะลากยุโรปเข้าสู่ศตวรรษแห่งความแตกแยก สงคราม และการกำเนิดโลกสมัยใหม่ ชายคนนั้นคือมาร์ติน ลูเทอร์ มาร์ติน ลูเทอร์เกิดในปี 1483 ในดินแดนเยอรมัน ซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวของเขาไม่ได้ยากจน พ่อของเขาเป็นคนทะเยอทะยานและหวังให้ลูกชายเรียนกฎหมายเพื่อไต่เต้าทางสังคม ลูเทอร์จึงถูกส่งไปศึกษาอย่างจริงจัง และดูเหมือนอนาคตจะชัดแล้ว แต่คืนหนึ่งในปี 1505 ขณะเดินทาง เขาถูกพายุฟ้าคะนองโจมตี ฟ้าผ่าลงใกล้ตัวจนเขาคิดว่าความตายอยู่ห่างไปไม่กี่วินาที ในความกลัวนั้น เขาร้องอ้อนวอนต่อพระเจ้าและให้คำมั่นว่าจะอุทิศชีวิตให้ศาสนาหากเขารอดชีวิต และเขาก็รอด เขาจึงรักษาคำมั่นนั้น การเข้าสู่อารามไม่ได้ทำให้จิตใจเขาสงบอย่างที่หวัง ตรงกันข้าม ลูเทอร์หมกมุ่นกับคำถามเรื่องบาป ความรอด และความยุติธรรมของพระเจ้า เขาสารภาพบาปครั้งแล้วครั้งเล่า กลัวว่าตัวเองยังสำนึกผิดไม่พอ เขาศึกษาพระคัมภีร์อย่างเข้มข้น จนในที่สุดได้เป็นอาจารย์สอนเทววิทยาที่มหาวิทยาลัยวิตเทนเบิร์ก ยิ่งศึกษาเขายิ่งตั้งคำถาม เขาพบข้อความในพระธรรมโรมที่กล่าวว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตด้วยความเชื่อ และประโยคนี้ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองของเขาอย่างลึกซึ้ง เขาเริ่มเชื่อว่าความรอดไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ซื้อหรือสะสมได้ แต่เป็นของประทานจากพระเจ้าที่ได้รับผ่านจากศรัทธา ในช่วงเวลานั้นคริสตจักรโรมันคาทอลิกกำลังระดมทุนสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม หนึ่งในวิธีระดมทุนคือการขายใบไถ่บาป แนวคิดก็คือ ผู้ศรัทธาสามารถลดบาปของตนหรือญาติผู้ล่วงลับได้ด้วยการบริจาคเงิน นักเทศบางคนโฆษณาอย่างเกินจริง ราวกับว่าเงินเหรียญที่ตกลงในกล่องบริจาคคือกุญแจปลดปล่อยวิญญาณจากไฟชำระ ลูเทอร์มองว่านี่คือการบิดเบือนพระกิตติคุณอย่างร้ายแรง และในปี 1517 เขาจึงเขียน 95 ข้อ เพื่อวิพากษ์แนวปฏิบัตินี้ เดิมทีเขาตั้งใจให้เป็นการถกเถียงทางวิชาการ แต่แท่นพิมพ์ที่เพิ่งแพร่หลาย กลับทำให้เอกสารนี้กระจายไปทั่วเยอรมนีภายในไม่กี่สัปดาห์ สิ่งที่เริ่มจากข้อถกเถียงทางเทววิทยากลายเป็นวิกฤตทางอำนาจ คริสตจักรเรียกตัวเขาไปสอบสวนและสั่งให้ถอนคำพูด ลูเทอร์ยืนหยัด เขาถูกตัดขาดจากคริสตจักรและถูกประกาศให้เป็นคนนอกรีด ในปี 1521 เขาถูกเรียกไปต่อหน้าจักรพรรดิชาที่ 5 ในการประชุมที่เมืองวอร์ม เขาถูกถามว่าจะถอนคำสอนหรือไม่ คำตอบของเขากลายเป็นสัญลักษณ์การยืนหยัดต่ออำนาจ ข้าพเจ้าไม่อาจทำอย่างอื่นได้ ประโยคนี้สะท้อนการตัดสินใจของคนคนหนึ่งที่เชื่อว่ามโนธรรมต้องอยู่เหนือคำสั่งของสถาบัน หลังจากนั้นเขาถูกประกาศให้อยู่ในสถานะนอกกฎหมาย นั่นหมายความว่าใครก็สามารถฆ่าเขาได้โดยไม่มีความผิด แต่เจ้าผู้ครองแคว้นรัฐแซกโซนีลักลอบพาเขาไปซ่อนในปราสาท ที่นั่นลูเทอร์ใช้เวลาหลายเดือนแปลพระคัมภีร์ใหม่จากภาษาละตินและกรีกเป็นภาษาเยอรมัน งานแปลของเขาไม่เพียงเปิดทางให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงพระคัมภีร์ได้โดยตรง แต่ยังมีอิทธิพลต่อการพัฒนาภาษาเยอรมันมาตรฐานอีกด้วยคำศัพท์และสำนวนที่เขาเลือกใช้ฝังรากในวัฒนธรรมจนถึงทุกวันนี้ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากแนวคิดของเขาถูกเรียกว่าการปฏิรูปศาสนา และผู้สนับสนุนถูกเรียกว่าโปรเตสแตนต์เพราะพวกเขาประท้วงต่อคำตัดสินของจักรพรรดิและคริสตจักร การแตกแยกนี้ไม่ได้เป็นเพียงการตั้งนิกายใหม่ แต่เป็นการสั่นคลอนโครงสร้างอำนาจของยุโรป รัฐเจ้าผู้ครองแคว้นบางแห่งเห็นโอกาสที่จะลดอิทธิพลของโรมและยึดทรัพย์สินของคริสตจักร บางแห่งต่อต้านอย่างรุนแรง ความขัดแย้งลุกลามกลายเป็นสงครามศาสนา หลายทศวรรษต่อมา ยุโรปจะเผชิญสงคราม 30 ปี ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน แต่เรื่องของลูเทอร์ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างชายคนหนึ่งกับโรม เขาเองก็เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ในช่วงกบฏชาวนาเยอรมัน เขาเลือกสนับสนุนฝ่ายเจ้าผู้ครองรัฐและประณามความรุนแรงของชาวนาทำให้หลายคนผิดหวัง ในบั้นปลายชีวิต เขาเขียนถ้อยคำรุนแรงต่อต้านชาวยิวซึ่งกลายเป็นมรดกด้านมืดที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในประวัติศาสตร์ ภาพของเขาจึงไม่ใช่ภาพวีรบุรุษบริสุทธิ์แต่เป็นมนุษย์ที่มีทั้งความกล้าหาญและอคติ อย่างไรก็ตามผลกระทบของเขาต่อโลกสมัยใหม่ยากจะปฏิเสธ
แนวคิดว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคล และว่ามโนธรรมของปัจเจกมีความสำคัญเหนืออำนาจสถาบันได้หล่อหลอมวัฒนธรรมตะวันตกในเวลาต่อมาการเน้นอ่านพระคัมภีร์ด้วยตนเองส่งเสริมการรู้หนังสือและการศึกษาแท่นพิมพ์ซึ่งช่วยกระจายงานเขียนของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ความคิดเดินทางได้เร็วกว่าเดิมโลกที่อำนาจไม่อาจผูกขาดความจริงได้ง่ายเหมือนก่อนเมื่อเขาเสียชีวิตในปี 1546 โลกยุโรปได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวรคริสตจักรคาทอลิกก็เริ่มปฏิรูปภายในเพื่อตอบโต้และปรับปรุงตนเองเส้นแบ่งระหว่างคาทอลิกและโปรเตสแตนต์กลายเป็นเส้นแบ่งทางการเมืองวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ในหลายพื้นที่แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษชื่อของมาร์ติน ลูเทอร์ยังคงถูกกล่าวในฐานะจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถ้าจะมองให้ลึกกว่านั้นเรื่องของเขาไม่ใช่แค่ประวัติของนักบวชคนหนึ่งแต่คือเรื่องของคำถามที่เขากล้าถามต่อสถาบันที่ทรงอำนาจที่สุดในยุคของเขาเขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างศาสนาใหม่ไม่ได้วางแผนปฏิวัติแต่การยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้องทำให้โลกแตกออกเป็น2 เส้นทางและเมื่อเส้นทางเหล่านั้นแยกจากกันมันไม่เคยกลับมาบรรจบกันเหมือนเดิมอีกเลยในประตูไม้ที่ดูธรรมดานั้นจึงไม่ได้ติดเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่ความเชื่ออำนาจและเสรีภาพจะต้องต่อรองกันใหม่ตลอดกาล